สงสัยกันไหมคะว่าทำไมชุดไทยสวยๆพอมาอยู่บนตัวคุณกลับดูไม่เป๊ะนั่นก็เพราะชุดที่ใส่ยังไม่สมส่วนกับรูปร่างของเจ้าสาวเลยจะชวนสาวๆมาทอล์กเรื่องชุดไทยที่คุณรู้รับรองว่าไม่ว่าครั้งไหนที่คุณหยิบชุดไทยมาใส่สวยสง่าสมศักดิ์ศรีหญิงไทยแน่นอน โดยเฉพาะชุดไทยศิวาลัยที่ว่าที่เจ้าสาวหลายคนนิยมใส่ในพิธีแต่งงานไทยด้วยรูปแบบของชุดที่สวยงามเรียบร้อยใส่แล้วดูสง่างามนั่นเองและหากว่าที่เจ้าสาวเลือกใส่ชุดไทยทั้งสองแบบนี้แล้วก็นี่คือสิ่งเบื้องต้นที่สาวควรรู้ไว้นะคะความยาวของสบายชุดไทยศิวาลัยความยาวของสบายมักจะอยู่ที่3 เมตรทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดรอบลำตัวของเจ้าสาวด้วยที่สำคัญคือต้องเลือกให้ความยาวของสบายยาวลงมารับพื้นพอสมควรอย่าปล่อยให้ยาวหรือกองที่พื้นมากเกินไปดังนั้นถ้าเจ้าสาวเป็นคนตัวเล็กอาจจะเหลือส่วนปล่อยชายเยอะก็ต้องเก็บขึ้นให้เหลือชายผ้าสบายยาวพอสมควรหรือถ้าเจ้าสาวเป็นคนอวบรอบตัวหนาก็อาจจะเลือกผ้าสบายที่ยาวขึ้นกว่าเดิมความยาวของแขนเสื้อต่อมาคือความยาวของแขนเสื้อสำหรับชุดไทยที่เป็นแขนกระบอกชุดไทยศิวาลัยซึ่งทั้งหมดนี้ความยาวของแขนเสื้อจะอยู่ในระดับข้อมือความยาวของผ้านุ่งปกติแล้วความยาวของผ้าจะอยู่ที่ 1.8 ถึง 2 เมตรแต่ถ้าต้องนำมานุ่งแล้วจับจีบด้านหน้าก็ควรเลือกผ้าที่ยาวไม่ต่ำกว่า 3 เมตรโดยระดับความยาวของผ้านุ่งกับขาของเจ้าสาวเราจะขอแบ่งออกเป็น3ระดับคือ1ยาวระดับข้อเท้าซึ่งจะเป็นการนุ่งผ้านุ่งตามแบบฉบับไทยแท้แต่โบราณ2เลยข้อเท้าลงมาแต่ยังเปิดให้เห็นหน้าเท้าหรือปลายรองเท้าเพียงนิดหน่อย3ชุดไทยประยุกต์แบบยาวกล่อมพื้นการเลือกความยาวของผ้านุ่งขึ้นอยู่กับดีไซน์ชุดความเหมาะสมและความชอบของเจ้าสาวแต่ละคนแต่ถ้าเจ้าสาวไม่ใช่คนสูงมากเราอยากแนะนำให้ใส่ชุดไทยที่มีความยาวผ้านุ่งเลยข้อลงมาและใส่รองเท้าส้นสูงเพิ่มเข้าไปก็จะช่วยทำให้ดูสูงโปร่งกว่าเดิมแต่ให้จำไว้ว่าเวลาที่คุณไปลองชุดให้นำรองเท้าส้นสูงที่คุณจะใส่ในวันงานไปใส่ลองด้วยเพื่อที่ช่างจะได้กะความยาวของผ้านุ่งให้พอดีกับความสูงของส้นรองเท้า